สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้างปุ่มคำศัพท์และแทรกเสียงด้วยโปรแกรม Adobe Animate ครับโดยเราจะทำให้มันเหมือนตัวอย่างดังนี้นะครับ eye, hand, foot, ครับประมาณนี้ครับอย่างแรกครับให้เราไปที่ Insert ครับแล้วก็ New Symbol ครับเราทำการสร้างปุ่มขึ้นมาก่อนนะครับทำการสร้างปุ่มจมูกนะครับกดโอเคครับพอมาหน้านี้แล้วครับให้เลือกเครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับหรือว่า Rectangle Tool นะครับจากนั้นทำการเลือกสีครับสีปุ่มตามที่เราต้องการครับเสร็จแล้วทำการสร้างเลยครับสร้างปุ่มครับให้เรามาเลือกเครื่องมือ Selection Tool นะครับให้เรามาที่สถานะ Over ครับคลิกขวาแล้วก็ Insert Keyframe ครับ Down Insert Keyframe และ Hit ครับ Insert Keyframe เช่นกันครับแล้วให้เรานะครับมาเลือกที่สถานะ Over ครับแล้วก็เลือกเครื่องมือตัว T เนี่ยครับหรือ Text Tool เพื่อเราจะทำการใส่คำศัพท์ภาษาอังกฤษก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นคำศัพท์ภาษาไทยเราสร้างคำศัพท์ชื่อ nose ครับจมูกแล้วก็ไปที่สถานะดาวครับสร้างคำศัพท์ภาษาไทยครับครับประมาณนี้ครับจากนั้นนะครับให้แบ็กกลับมาที่ซีนที่1เลยครับแล้วเราจะเห็นได้ว่านะครับปุ่มที่เราสร้างเมื่อกี้ครับมาอยู่ที่library ของเรานะครับ nose ให้เราทำการคลิกลากลงมาเลยครับทำการปรับขนาดของปุ่มครับรูปทรงประมาณนี้ครับแล้วให้เรา Ctrl Enter ดูผลลัพธ์ของมันนะครับครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับจะเห็นได้ว่ามีแถบปุ่มสีฟ้าขึ้นมาอย่างนี้ครับแล้วก็ยังไม่มีเสียงเราจะมาทำการลบสีปุ่มตรงนี้ออกก่อนนะครับให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับไปที่สถานะ up นะครับแล้วก็ทำการกดลบเลยครับแล้วก็มาที่สถานะ over ครับให้ทำการกดคลิกไปข้างนอกก่อนครับทีหนึ่งแล้วก็ให้มาคลิกที่แถบสีปุ่มเนี่ยครับแล้วก็ลบเลยครับสถานะดาวก็ทำเหมือนกันครับส่วนสถานะฮิตเราจะไม่ทำอะไรนะครับปล่อยไว้เป็นอย่างนี้ครับทำการคลิกออกเลยครับ Ctrl Enter ดูครับครับจะผลจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับเราจะมาทำการใส่เสียงนะครับทีนี้ให้เหมือนคำสั่งข้างบน eye, ก่อนอื่นนะครับให้เราทำการแทรกเสียงเข้ามาก่อนครับในโปรแกรมด้วยการไปที่ไฟล์ครับแล้วมาที่ import library ครับ import to library และให้เราทำการแทรกเสียงเข้ามาเลยนะครับครับหลังจากนั้นเสียงของเราก็จะมาอยู่ในแถบ library เนี่ยครับหลังจากนั้นให้เราทำการดับเบิลคลิกครับเข้าไปที่ปุ่มให้เรามาที่สถานะดาวครับเลือกคำศัพท์เสียงคำศัพท์จมูกครับ
ให้เราทำการลากเข้ามาที่ state เลยครับหลังจากนั้นเราจะเห็นได้ว่านะครับตรงสถานะดาวมีเส้นสีแดงปรากฏอยู่นะครับให้เราทำการคลิกออกเลยครับและทำการกด Ctrl Enter ดูผลลัพธ์ครับนี่ครับเมื่อเราเอาเมาส์มาชี้นะครับก็จะขึ้นคำศัพท์ภาษาอังกฤษครับ Note แต่ถ้าเราคลิกลงไปครับ nose, ครับจะมีคำศัพท์ภาษาไทยครับพร้อมกับเสียงครับ nose, ครับทีนี้เราจะทำให้ครบทุกคำศัพท์เลยนะครับเราทำการสร้างปุ่มขึ้นมาครับแต่ทีนี้เราจะสอนวิธีลัดนะครับในการสร้างปุ่มโดยการทำการเหมือนคล้ายๆ copy ปุ่มครับขึ้นมาใหม่ไม่ต้องสร้างขึ้นมาใหม่เปลี่ยนแค่คำศัพท์ครับให้เรามาเลือกที่ปุ่มไหนก็ได้ครับปุ่มหนึ่งแล้วก็ทำการคลิกขวาครับแล้วก็เลือก duplicate ครับแล้วให้เราทำการตั้งชื่อปุ่มใหม่ขึ้นมาเลยครับจะตั้งเป็นฟังแล้วกันครับที่ครับแล้วให้เราทำการลากลงมาเลยครับลากแล้วก็ทำการปรับขนาดของปุ่มเหมือนเดิมครับแล้วให้เราทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับให้เรามาที่สถานะ over นะครับจะเห็นได้ว่าคำศัพท์นะครับเป็นคำศัพท์เมาส์นะครับที่แปลว่าปากให้เราทำการมาที่เครื่องมือตัว T นะครับหรือว่า text tool แล้วทำการเปลี่ยนคำศัพท์ได้เลยครับจะใช้เครื่องมือselection tool ในการจัดวางครับแล้วมาที่คำสั่งดาวครับให้เราทำการเปลี่ยนคำศัพท์เช่นกันครับหลังจากนั้นก็ทำการลากเสียงเข้าไปเลยครับCtrl Enter เพื่อดูผลลัพธ์ครับ teeth, ครับประมาณนี้ครับเราก็จะทำให้ครบทุกคำศัพท์เลยนะครับเดี๋ยวเรามา Ctrl Enter เพื่อดูผลลัพธ์กันนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะมาทำการกด Ctrl Enter ครับเพื่อดูผลลัพธ์ครับ eye, nose, teeth, hand, foot, leg, arm, mouth, ear, head. ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ